นี่คือปลากล้องโทรทัศน์ Telescope Fish เชื่อเถอะนะฮะมันดูไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตจากโลกของเราเลยนะฮะแต่เป็นปลาจริงๆนะฮะและสิ่งที่แปลกไปกว่านั้นคือลูกของมันที่ดูประหลาดยิ่งกว่าเพราะลูกปลาจะติดอยู่กับตัวแม่เป็นเวลาหลายสัปดาห์หลังเกิดเจ้าปลานี้อาศัยอยู่ลึกลงไปใต้ทะเลประมาณ 2,000 เมตรจุดที่แสงอาทิตย์ไม่สามารถส่องถึงได้เลยนะฮะมันถูกเรียกว่าปลากล้องโทรทัศน์เพราะมีดวงตาขนาดใหญ่ที่โปนออกมาเหมาะสำหรับการมองเห็นเหยื่อในความมืดสนิทของทะเลลึกนะฮะและที่น่าทึ่งที่สุดคือขากรรไกรของมันใหญ่จนสามารถกลืนเหยื่อที่ตัวใหญ่กว่ามันเองได้